ขอโทษนะเมรี่สืบเนื่องจากกรณีที่เมรี่คัมภีร์ทายาศิลปินเพื่อชีวิตแถวหน้าของเมืองไทยอูดพงศิษฐ์คัมภีร์ประกาศใช้สถานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะกำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับอดีตคนเคยรักแอมมี่ชัยยอนแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอทเทิมบลูส์ก่อนที่ทั้งฝ่ายจะออกมาเปิดฉากโต้ตอบกันผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กพร้อมทั้งเปิดแชทบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้จนกลายเป็นประเด็นร้อนข่าวใหญ่ต้อนรับปี2567กระทั่งล่าสุดวันนี้9มกราคม67แอมมี่เดอะบอทเทิมบลูส์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยเจ้าตัวตั้งใจใช้พื้นที่บน Instagram ในมีบทความอินดุสกล่าวคำขอโทษต่อเมรี่คัมภีร์อย่างเป็นทางการรวมถึงอธิบายและบอกเล่าความในใจถ่ายทอดสิ่งที่ตนเองรู้สึกหลังออกจากเรือนจำนับเป็นช่วงเวลายากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตการเป็นนักดนตรีของผมการดิ้นรนกลับมาทำเพลงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ณเวลานั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเธอหยิบกีตาร์ใส่มือผมอีกครั้งเธอคือคนเล่นกีตาร์กับผมคนแรกเธอคือผู้ฟังคนแรกคนที่ได้ยินทั้งเนื้อร้องทำนองของเพลงที่กำลังถูกแต่งขึ้นมาอีกครั้งจากปากของผมบ้างก็ดีหรือบางทีเธอก็หยิบมันมาฟังคนเดียวผ่านโทรศัพท์เครื่องเก่าๆที่เราใช้ในการทำเดโมนับว่านานพอดูเลยและจนกระทั่งโชคก็เข้าข้างเราได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงสถานการณ์ทุกอย่างค่อยๆกลับมาดีในเส้นทางสายดนตรีเราเริ่มกลับมาทำวงดนตรีเริ่มมีงานเราทำเอ็มวีด้วยกันทีมเราเริ่มใหญ่ขึ้นมีเพื่อนร่วมทางมากขึ้นขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของเราสองคนเริ่มไปในทิศทางที่แย่ลงจนถึงขั้นต้องเลิกลากันไปในที่สุดซึ่งในส่วนนี้ผมผิดเองที่ไม่สามารถรักษาความรักของเราไว้ได้ในวันที่เมย์บอกผมว่าท้องผมขอโทษที่ช่วงนั้นผมไม่สามารถทำหน้าที่อย่างที่พ่อควรจะทำผมขอโทษนะเมรี่ตอนนั้นอารมณ์และโทสะครอบงำจนไม่สามารถเคียงข้างในวันที่เมย์ต้องการการนัดหมายต้องพังลงในทุกครั้งผมขอโทษที่ตอบโต้คุณผ่านสื่อนั่นมันเป็นการกระทำที่ผมถือว่ามันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลยผมอยากขอโทษคุณอีกครั้งเพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้ขอโทษเลยต่อจากนี้หากมันยังพอมีทางผมอยากขอโอกาสที่จะได้แก้ไขมันสำหรับความผิดพลาดของผมไม่ใช่คนรักที่ดีและพ่อที่ดีแต่ผมพร้อมเป็นพ่อของลูกเราพร้อมที่จะดูแลลูกของเราผมเชื่อว่ามันคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับคุณที่ต้องเผชิญกับมันเพียงลำพังขอโทษที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้แต่สัญญาว่าจะพยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเราผมขอโทษนะเมรี่แอมมี่เดอะบอทเทิมบลูส์กาสแลด1/2024